ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำจำพายจำศึกแห่งศักดิ์ศรีสู้สุดใจในประเพณีสายวารีเชื่อมโยงพี่น้องเรืออีสานเรือน่านบ้านเหนือชื่อเสียงเรือไม่เคยเป็นรองเรือภาคกลางแม่ตะเคียนทองอยากประลองเรือใต้ตาบี เรือเมืองใต้ชักพระชิงธงเรือน้ำโขงเชื่อมโยงไทยลาวเจ้าพระยาเรือใหญ่เรือยาวปิงวังเจ้าสู้เขาวิน มาเลยทุกคนครับมาเลยครับดูชีวิตเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนกันมาสองกับสามครับเจ้าปูน้องเจ้าใจแข่งวันตุลาว่าแข่งวันตุลาว่าเจ้าปูน้องจะไหนครับมาจากคนแรงแสงอันนั้นเรื่องทอเรื่องที่เปลี่ยนกันมาเจ้าปูน้องจะไหนเจ้าปูน้องจะไหนแล้วกันเนี่ยพี่หันมาดูกันหันดูกันแต่ว่าผมจะไม่ยอมครับผมจะยอมแข่งวันตุลาว่าเอายังไงเอาเจ้ากันเอาครับผมเนี่ยประมาณเยอะประมาณนั้นทุกทีเยอะมากทุกทีอะไรทันแล้วไหลเข้าเชิญสำหรับเรือเที่ยวนี้เปลี่ยนเอาแล้วครับออกมาอีกแล้วมาแล้วเที่ยวแล้วเที่ยวเข้าพี่น้องฉันเชียร์ออกมาพักไม่เป็นเอาไปเลยมาแล้วครับขนมปีกผีชมพูกับของพี่น้องครับมาทวัดมาเจอกับพรหลวงปู่พุทธาจากบ้านโพธิ์ตาครับเหลือแชมป์ครับจากบ้านของรถเอาแล้วครับสูสีคู่ขี่เปลี่ยนกันมาเอาแล้วครับมาไปแล้วพวกยังแต่ครับปล่อยออกมาตอนนี้ก็เป็นเจ้าภูหลวงรุ่นหนึ่งจากคำอย่างรุ่นที่สองพรชินวนิชรุ่นที่สามใครจะเป็นใครครับจับตามองให้ดีใครจะเป็นใครครับแก้วภูหลวงสายยางคอมแรงแข็งอัดเข้ามาอันจะรู้เป็นยังไงครับตอนนี้ยิงตัวเข้ามาหาแล้วครับจากเขานะครับพัฒนาแล้วก็จากทุกที่ยิงมาผ่านมาดูนี้ยิงมาแล้วว่าแล้วไปไหลเข้าเล่นไม่ได้ผมมองไม่ออกเลยดูไม่ออกมองไม่ถูกภาพรีเพย์นะครับตัดสินยากโอ้สักทีนะครับจังสมาร์ทเดินตามรถกันอยู่ก็ขัดเข้ามาหลอกนี้ผมจะมีการผ่อนก็ออกมาเป็นหนึ่งเพื่อนเพื่อนสองออกมาเป็นสองเอาเยี่ยมนะออกมาเป็นสามตั้งเยี่ยมสี่ตั้งเยี่ยมสี่ปีเจ้าปีเจ้าปีเจ้าเจ็บมาแล้วครับมาครับจะเข้ามาจากไหนไม่มีใครรู้มาครับจากการเริ่มจากแข่งนี้เข้ามาทำใหญ่เข้ามาแล้วทำได้กันเยอะครับตั้งใจกันดีกว่าดูดีดีเรียบร้อยดูดีเอาละครับผ่านเข้ามาเดินเข้ามาดูดีหัวละตั้งมันกันดีครับเอาละครับคุณนะแล้วก็ดีอันนี้มันยกไม้พายสูงครับเพชรพิธีพรครับเที่ยวนี้ครับ
ออกกันนะครับเที่ยวสุดท้ายรอบสุดท้ายของชายรุ่นใหญ่จับตาดูครับอย่าหลงอย่าลืมนะครับใครอยู่ลูกไหนครับลูกที่หนึ่งเจ้าแม่หงส์ต้นนี้แปลกๆลูกที่สองนะครับยานลูกที่สามเจ้าแม่แก้วหัวลูกที่สี่สาวสวยเมืองฟ้านี่ก็ต้องมาขับเที่ยวเข้ามาแล้วครับตอนนี้ครับมองไม่ออกไผเป็นไผไผเป็นไผคอยก็น้องเจ้าก็น้องคอยมาลุ้นกันมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าจ้าลุยมาแล้วเสียงกันมาลุยกันมาคุณมาผมมาสู้ต่อไป โอ้ถึงไหนถึงกันเอาถึงไหนถึงกันสี่ลำที่แข่งกันครับเยอะแล้วพี่จิ๊กกันเลยไอ้ตัดเองแข่งน้องอันในที่เลยผมแข่งกันเด็กตัวพี่คนนี้เลยใช่ไหมต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างหนีต่างคนต่างเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนบ้างมีลมแรงใจให้หมดแข่งทุกคนมีใช่ไหมตีกันอัดใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมตีกันแอล